Grape Seed มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ โดยสามารถป้องกันการเกิด Oxidative Stress ไม่ให้เซลล์เสื่อมสภาพ และยังสามารถป้องกันไม่ให้เซลล์ผิวถูกทำลายจนทำให้เกิดริ้วรอย ยังช่วยชะลอวัย และทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ถ้าหากถามว่า Grape Seed ควรรับประทานตอนไหน สามารถเลือกรับประทานได้ตามมื้อที่สะดวกได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากอยากให้ได้ผลดีที่สุดแนะนำนะคะให้รับประทานตอนท้องว่างค่ะ